เนี่ยเลยสองอ่ะเฮ้ยดูเก็บเช็คให้ก่อนมึงรับชุดที่ไหนเนี่ยอ้าวเก็บกระเป๋ากูเหรอเขาเก็บเอาไปทำไมวะให้เก็บกระเป๋ากูไปไอ้สัตว์มึงอย่าให้กูเช็คนะเฮ้ยมานี่เดี๋ยวกูลงเก็บไว้ก่อนนะกูเก็บไว้ก่อนลงมามาว่าสีอะไรไอ้เผือกมึงตีกูดิเผือกตีกูหน่อย